ในกุฏิหลังหนึ่งที่เชิงเขาลมหายใจของพระเถระรูปหนึ่งค่อยๆเบาลงจนหยุดสนิทไม่มีเสียงร้องไม่มีความอลหม่านมีแต่ความเงียบแบบเดียวกับที่ท่านสอนลูกศิษย์มาทั้งชีวิตแต่พอข่าวออกจากวัดปุ๊บคนทั้งอีสานก็เคลื่อนเข้าหาวัดนั้นพร้อมกันเป็นหมื่นเป็นแสนห่างออกไปอีกจังหวัดหนึ่งบนที่ดิน60 ไร่กลางทุ่งยโสธรนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่คุณผู้ชมรู้จักกันดียืนอยู่กับคำพูดที่เขาลั่นเอาไว้แค่3 พยางค์แต่หนักที่สุดเท่าที่คนทำมาหากินคนหนึ่งจะแบกไว้ได้วันนี้ผมจะพาไปดูว่าประโยคนั้นแปลว่าอะไรมันหนักจริงแค่ไหนโดยเริ่มจากพระรูปที่จากไปก่อนนะฮะท่านคือหลวงปู่จือคันทมุโตเจ้าอาวาสวัดเขาตาเงาะอุดมพรท่านละสังขารด้วยอาการสงบภายในกุฏิเมื่อเช้ามืดวันที่23 สิงหาคมสิริอายุ83 ปี51 พรรษาแล้วคุณผู้ชมสงสัยไหมฮะว่าทำไมพระรูปหนึ่งในอำเภอเล็กๆถึงมีคนรักมากขนาดนั้นคือต้องเข้าใจปูมหลังท่านก่อนหลวงปู่ท่านเกิดที่ตำบลบ้านกอกอำเภอจตุรัสชัยภูมินี่แหละพ่อเป็นคนเชื้อสายจีนบ้านยากจนมากเรียนจบแค่ป .4 และเข้ากรุงเทพไปรับจ้างเย็บผ้าเลี้ยงตัวเองกว่าจะได้บวชก็ปี 2518 เป็นศิษย์สายหลวงปู่ผางจิตตคุตโตพอมาจำพรรษาที่วัดเขาตาเงาะตั้งแต่ปี 2520 สิ่งที่ท่านทำไม่ใช่แค่นั่งสมาธิอยู่ในวัดตัวหลวงปู่เองเนี่ยลงไปนำชาวบ้านขุดลอกลำเชียงทาแล้วสร้างอ่างเก็บน้ำกับฝายมากกว่า 30 แห่งจากดินแห้งแตกระแหงปลูกอะไรไม่ขึ้นกลายเป็นทำนาได้ปีละ2 หนชาวบ้านเลยตั้งฉายาให้ท่านว่าเทพเจ้าแห่งสายน้ำคติที่ท่านฝากไว้ก็บ้านๆแบบนี้เลยท่านบอกว่าคนเราขาดน้ำไม่ได้มีน้ำก็มีกินมีกินก็มีชีวิตแต่ของที่สำคัญไม่แพ้น้ำกินคือน้ำคำกับน้ำใจเมืองไทยแล้งได้แต่คนไทยไม่ควรแล้งน้ำใจพอถึงวันที่ 24 ทางวัดเคลื่อนสรีระท่านออกจากกุฏิไปตั้งในโลงแก้วกลางวิหารเปิดให้คนกราบทั้งวันแล้ว5 โมงเย็นวันเดียวกันก็ประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพโดยมีนายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าชัยภูมิเป็นประธานและมีรายงานตรงกันว่าคนไหลเข้าวัดตลอดวันรวมแล้วประมาณ 50,000 คนวัตถุมงคลของท่านโดยเฉพาะเหรียญรุ่นอรหันต์83คนเช่าบูชาจนล้นห้องกองบุญส่วนกำหนดพระราชทานเพลิงศพเบื้องต้นวางไว้กลางเดือนมกราคมปีหน้าทีนี้ในกองคนเป็นหมื่นที่ผูกพันกับหลวงปู่มีอยู่คนหนึ่งที่ชื่อของเขาเดี๋ยวนี้ถูกเอาไปติดไว้ที่ดิน60 ไร่เรียบร้อยแล้วเขาคือไผ่พงศธรคนที่ร้องฝนรินในเมืองหลวงร้องคนบ้านเดียวกันจนคนอีสานทั้งประเทศร้องตามได้อยู่ในวงการมา20 กว่าปีบอกเลยความผูกพันของไผ่กับหลวงปู่จือเริ่มจากหลวงปู่เปรียบเหมือนร่มโพร่มไทรใหญ่ของเขาเวลาเหนื่อยล้าจากงานตัวไผ่เองเนี่ยจะขับรถไปกราบไปนั่งฟังธรรมที่วัดเขาตาเงาะเสมอไม่ได้ไปแบบไปถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วกลับแต่ไปแบบคนที่หมดแรงแล้วต้องการที่พักใจและเขาไม่ได้ศรัทธาอยู่เงียบๆด้วยนะฮะไผ่ทิ้งขั้นแต่งเพลงถวายท่านชื่อเพลงกราบหลวงปู่จือท่อนที่คนอีสานจำได้คือเป็นบุญอีหลีที่ลูกได้มากราบหลวงปู่จือเทพเจ้าแห่งสายน้ำเรื่องชื่อวัดเขาตาเงาะอุดมพรนักร้องคนหนึ่งจะทดแทนคุณครูบาอาจารย์ด้วยของที่ตัวเองมีอยู่ก็คือเสียงร้องเนี่ยแหละและเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมปีที่แล้วตัวไผ่กระป๋องสุพรรณเซียนพระชื่อดังก็ขึ้นเป็นเจ้าภาพนำทอดกฐินสามัคคีถวายวัดเขาตาเงาะวันนั้นคนแห่กันมาจากทั่วสารทิศเกิน10,000 คนพูดง่ายๆก็คือไผ่ไม่ได้เป็นแค่ลูกศิษย์ที่มานั่งฟังเทศน์อยู่หลังศาลาแต่ขยับมาเป็นแรงหนุนหลักของวัดไปแล้วและนี่แหละครับที่นำไปสู่60 ไร่ผืนนั้นคำถามคือทำไมต้อง60 ไร่ทำไมไม่10 ไร่5 ไร่ให้พอนั่งสมาธิผมมองอย่างนี้นะตัวเลขนี้มันฟ้องความตั้งใจในตัวมันเองอยู่แล้วถ้าอยากได้ที่พักผ่อนส่วนตัวเงียบๆปลูกกระต๊อบนั่งภาวนาคนเดียว 2-3 ไร่ก็เหลือเฟือแต่พอกระโดดไป60 ไร่นั่นแปลว่าคุณกำลังคิดเผื่อลานจอดรถเผื่อศาลารวมคนหลายร้อยเผื่อที่พักผู้มาปฏิบัติค้างคืนเผื่อกุฏิพระเผื่อโรงครัวเผื่อทางเดินจงกรมแล้วยังต้องเหลือแนวต้นไม้กันเสียงรอบนอกอีกราคาที่ดินแถบชนบทยโสธรทุกวันนี้ตามประกาศซื้อขายจริงอยู่ราวไร่ละ 100,000 ถึง 200,000 บาทถ้าคิดแบบซื้อทั้งผืนตามราคาตลาดก็ตกหลักหลายล้านถึง10 กว่าล้านบาทคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่เศษเงินทอนจากงานคอนเสิร์ตงาน2 งานมันคือการเก็บสะสมจากน้ำพักน้ำแรงเป็นปีๆและพื้นที่นั้นก็พิสูจน์ตัวเองไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาระหว่างวันที่3ถึงวันที่7มีคณะสงฆ์จาริกธุดงค์จากจังหวัดสระแก้วเดินมุ่งหน้าไปสักการะพระธาตุพนมแล้วแวะพักปักกลดที่สวนธรรมแห่งนี้คืนนั้นสวนธรรมรับพระได้ทั้งคณะแบบสบายๆพ
ไผ่พาคุณแม่บุญทันกับชาวบ้านนับร้อยมาใส่บาตรสวดมนต์นั่งสมาธิกันในพื้นที่ตัวเขาเองบอกความรู้สึกไว้ว่าพอเห็นพระปฏิบัติกันอย่างสงบงดงานในที่ผืนนี้มันเหมือนได้อยู่อีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสงบใจมันเบามันเป็นสุขรวมแล้วก็คือ60 ไร่นี้ไม่ได้ถูกวางไว้เป็นบ้านสวนของดาราทีนี้พอวางไว้เป็นศูนย์รับคนภาระมันก็ไม่ได้จบที่วันสร้างเสร็จมาถึงจุดที่หนักที่สุดของเรื่องสิ่งเดียวที่ไผ่จะทดแทนคุณหลวงปู่ต่อจากนี้คือการดูแลสวนธรรมนี้ไปตลอดชีวิตถามว่าทำไมต้องเป็นสิ่งเดียวทั้งที่คนมีชื่อเสียงระดับนี้จะทดแทนคุณหลวงปู่ด้วยวิธีอื่นก็ได้ตั้งเยอะสร้างรูปเหมือนหล่อเหรียญสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิโอนเงินเข้าบัญชีวัดปีละก้อนแล้วชีวิตก็เดินต่อได้ตามปกติเท่าที่ผมดูนะฮะคำตอบมันอยู่ในตัวคำสอนของหลวงปู่เองท่านไม่ได้สอนให้คนสร้างของท่านสอนให้คนลงมือทำท่านไม่ได้นั่งเทศเรื่องน้ำท่านลงไปขุดสระเองคนที่โตมากับคำสอนแบบนั้นพอถึงวันที่ครูจากไปการเอาเงินไปกองไว้แล้วถอยออกมามันเลยรู้สึกว่าไม่พอแล้วอีกอย่างนะอนุสรณ์สถานที่เป็นก้อนอิฐก้อนปูนเนี่ยมันนิ่งมันไม่ผลิตอะไรต่อแต่พื้นที่ปฏิบัติธรรมที่ยังมีคนเข้าไปสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนาอยู่ทุกอาทิตย์มันยังเดินอยู่มันยังส่งต่อฉะนั้นการเลือกคำว่าสิ่งเดียวผมอ่านว่าเป็นการตัดทางถอยของตัวเองทิ้งประกาศต่อหน้าคนทั้งประเทศว่าจะไม่ใช้วิธีง่ายๆแต่พอตัดทางถอยทิ้งแล้วคำถามต่อมามันโหดกว่าเดิมตลอดชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยมันแบกไหวจริงเหรอเพราะที่ดิน60 ไร่ที่มีอาคารมีศาลามีคนเข้าออกค่าใช้จ่ายมันไม่ได้จบที่ค่าก่อสร้างมันคือค่าตัดหญ้าที่ต้องตัดทุกเดือนโดยเฉพาะหน้าฝนอีสานที่หญ้าขึ้นเร็วมากค่าน้ำค่าไฟค่าคนดูแลประจำค่าซ่อมหลังคาค่าทาสีใหม่ค่าถนนในพื้นที่ที่ต้องเกลี่ยใหม่ทุกปีค่าห้องน้ำที่ต้องพอกับคนหลายร้อยยังไม่นับค่าอาหารเวลามีงานปฏิบัติธรรมพูดง่ายๆคือมันเป็นรายจ่ายประจำที่ไม่มีวันหยุดไหลเหมือนคุณผู้ชมเปิดร้านที่ไม่มีวันขายของมีแต่จ่ายออกอย่างเดียวแต่ว่าทางฝั่งของตัวไผ่เองเขามีจุดแข็งอยู่ไม่น้อยนะฮะเขาไม่ใช่ศิลปินที่ใช้เงินเปลืองเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ขึ้นค่าตัวมา10 กว่าปีเพราะเห็นใจคนจ้างคนอีสานเคยตั้งกระทู้ชมกันในพันทิปว่าไม่มีรถหรูไม่มีบ้านหลังใหญ่เงินที่หามาได้เอาไปลงกับวัดเมื่อปี 2562 ก็เคยเป็นตัวตั้งตัวตีสร้างศาลาให้วัดศรีครฉายซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดเขายังมีอาชีพเสริมทั้งรถแห่ทั้งกาแฟแล้วยังบวชมาแล้วเมื่อปี 2557 ได้ฉายาวัดธรรมานันโทแต่ตรงนี้แหละที่ผมอยากให้ระวังเพราะนักร้องมีอายุงานครับวันนี้20 กว่าปีในวงการยังยืนแถวหน้าได้อีก20 ปีข้างหน้าล่ะค่าตัวยังเท่าเดิมไหมงานยังเยอะเท่าเดิมไหมสุขภาพจะเป็นยังไงเพลงลูกทุ่งมันหมุนเร็วมากคนรุ่นใหม่ขึ้นมาทุกปีถ้าวันหนึ่งรายได้ตกแต่60 ไร่ยังกินค่าดูแลเท่าเดิมทุกเดือนอะไรจะเกิดขึ้นแต่ด้านที่ต้องระวังคือพอเป็นชื่อคนดังมันจะดูดคนอีกประเภทเข้ามาด้วยคนที่มาถ่ายรูปลงโซเชียลมาหาจุดเช็คอินมาถามว่าพี่ไผ่อยู่ไหมวันไหนพี่ไผ่มาแล้วธรรมชาติของแลนด์มาร์คบ้านเราคุณผู้ชมก็รู้พอคนเริ่มเยอะปุ๊บร้านขาก็มารถเร่ก็มาซุ้มขายของก็มาแล้ววันหนึ่งที่สร้างมาให้คนมานั่งเงียบๆก็อาจจะเงียบไม่ได้อีกต่อไปถามว่าทางการมีไหมมีครับและไม่ยากด้วยล็อกเวลาให้ชัดว่าวันไหนเปิดให้เยี่ยมชมวันไหนสงวนไว้สำหรับผู้มาปฏิบัติจริงเท่านั้นแยกโซนถ่ายรูปออกจากโซนภาวนาให้ขาดห้ามค้าขายในเขตพื้นที่ตั้งกติกาเรื่องเสียงและการแต่งกายแล้วที่สำคัญที่สุดอย่าให้ตัวศิลปินเป็นจุดขายของสถานที่ให้คำสอนของหลวงปู่เป็นจุดขายแทนถ้าคนมาแล้วได้กลับไปพร้อมข้อธรรมไม่ใช่แค่รูปหน้าป้ายเจตนาเดิมก็ยังอยู่เอาละครับทีนี้มีอะไรในกฎหมายบ้านเราที่ทำให้คำว่าตลอดชีวิตอยู่ได้ยาวกว่าชีวิตคนพูดคำตอบอยู่ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี 2502 มาตรา 33 กฎหมายแบ่งที่ดินเกี่ยวกับวัดไว้ 3 แบบคือที่วัดที่ธรณีสงฆ์กับที่กัลปนาคำว่าถวายวัดที่เราพูดกันลอยๆเนี่ยผลทางกฎหมายมันคนละเรื่องกันเลยนะฮะถวายแบบยกตัวที่ดินให้กับถวายแบบให้ใช้ประโยชน์เฉยๆนี่คนละอย่างกันเลย